จากตารางข้อมูลสีน้ำเงินด้านซ้ายมือนะครับเราจะสร้างเป็น Pivot Table สีเขียวด้านขวามือโดยที่ตัว Product ที่อยู่ตรงนี้นะครับเราจะสรุปรวมแบบนี้แล้วก็ชื่อสาขาก็จะอยู่เป็นชื่อคอลัมน์ลักษณะนี้แต่ว่าตัวชื่อแบรนด์นะครับที่มันอยู่พื้นที่นี้เราจะสรุปแบบนี้โดยกั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาวิธีทำยังไงนะครับมาดูกันในคลิปนี้ จากตารางนี้นะครับเราจะโหลดเข้าไปใน Power Query ก่อนวิธีทำเราคลิกที่ตารางนะครับแล้วก็ไปที่ Data แล้วก็ตรงนี้จะมี From Table Range นะครับเรากดลงไปเลยตรงนี้ใน Power Query นะครับเราจะเห็น3คอลัมน์นี้นะฮะที่เป็นชื่อสาขาเราต้องการรวม3คอลัมน์นี้ให้เหลือคอลัมน์เดียววิธีทำนะครับเราเลือก Bangkok นะครับคอลัมน์ Bangkok แล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็เลือกคอลัมน์สุดท้ายพัทยาจากนั้นไปที่ Transform แล้วก็ไปที่ Unpivot Column ตรงนี้นะครับกด Unpivot Column คอลัมน์ที่เราเลือกไว้นะครับสาขามันก็จะรวมกันเป็นคอลัมน์เดียวตรงนี้แล้วก็ชื่อแบรนด์มันจะอยู่ตรงนี้ทีนี้ชื่อคอลัมน์นะครับมันเป็น attribute กับ value แบบนี้เดี๋ยวเราจะแก้ชื่อนะครับให้เป็นสาขาแล้วก็ชื่อแบรนด์โดยที่เราจะไปแก้ที่ตรงนี้นะครับ Formula Bar ตรงนี้เราแก้ตรงนี้ได้เลยเพื่อมันจะได้ไม่เกิดสเต็ปใหม่ตรงนี้นะครับผมไปที่ Formula Bar นะครับ ตัวแรกผมแก้เป็นสาขานะครับแล้วก็เป็นชื่อแบรนด์จากนั้นกด Enter แล้วก็ไปที่ Home แล้วก็ Close and Load เมื่อเรา Close and Load แล้วนะครับของบางคนมันจะเกิดชีตใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็เกิด Table ใหม่ที่เราทำ Power Query ไว้เมื่อสักครู่ให้เราลบชีตนี้นะครับลบชีตนี้ออกไปก่อนคลิกขวาที่ชีตแล้วก็ Delete มันจะถามว่าแน่ใจไหมนะครับว่าจะ delete เรากด delete เลยระวังลบผิดชีตนะครับเมื่อกด delete แล้วนะครับตัวนี้นะครับมันจะกลายเป็น connection only จากนั้นเราคลิกขวานะครับที่ตรงนี้แล้วก็เรากด load to อีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ add this data to data model กดโอเคนะครับกดเลือกตรงนี้ก่อนแล้วก็กดโอเคข้อมูลของเรานะครับมันก็จะถูกโหลดแต่ว่ามันจะโหลดเข้าไปใน Data Model เราจะไปเปิด Data Model นะครับเราไปที่ Data แล้วก็ไอคอนตรงนี้นะครับมันคือ Power Pivot เราคลิกเข้าไปเลยตรงนี้นะฮะในหน้านี้นะครับมันจะเป็นหน้าของตัว Power Pivot แล้วทีนี้เราต้องการชื่อแบรนด์ให้มันมาอยู่รวมกันนะครับดังนั้นเราต้องเขียน measure ขึ้นมาวิธีทำนะครับเราไปที่ formula bar ตัวนี้แล้วเราก็ตั้งชื่อ measure ผมตั้งชื่อเป็น brand list นะครับแล้วก็ตามด้วยโคลอนเท่ากับชื่อ measure brand list แล้วก็สูตรนะครับเราจะใช้ concatenate x ผมพิมพ์ตัว c แล้วก็ o n มันจะมีให้เลือกแบบนี้นะครับเรากดลูกศรลงแล้วก็กดแท็บเพื่อเลือกนะครับจากนั้นมันจะตามด้วยชื่อ Table นะครับ Table ของเราก็คือ Table 1ผมพิมพ์ Table แล้วก็ Table 1อยู่ตรงนี้นะครับเรากดแท็บเพื่อเลือกคอมมา expression นะครับเราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ชื่อแบรนด์ทีนี้ชื่อคอลัมน์มันต้องนำด้วยชื่อ Table ก่อนผมพิมพ์ Table ก่อนแล้วก็มีชื่อแบรนด์ก็คือตัวนี้นะครับ Table 1แบรนด์กดแท็บเพื่อเลือกกดคอมมาแล้วก็ delimiter ก็คือเครื่องหมายคอมมานะครับเราจะกั้นด้วยคอมมา
กดเครื่องหมายฟันหนูก่อนแล้วก็คอมมาหลังคอมมาผมจะเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับกดฟันหนูปิดแล้วก็วงเล็บปิดกด enter ตอนนี้เราสร้าง measure ขึ้นมาแล้วนะครับสังเกตว่ามันจะมีอยู่ตรงนี้นะฮะเรากดปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับทีนี้เราจะสร้าง pivot table กันแล้วนะครับเราไปที่ insert pivot table นะครับตรงนี้มันจะมี form data model เราติ๊ก form data model แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราจะสร้างนะครับผมเลือกตรง F2 ตรงนี้นะครับกดโอเคที่ pivot table field ตรงนี้มันจะมี table ออกมา2อันนะครับ table อันบนตัวนี้มันจะเกิดจาก data model ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับผมจะเลือกที่ table บนตัวนี้นะครับติ๊กเข้ามามันก็จะมี measure ชื่อ brand list ที่เราเลือกไว้ผมจะแสดงข้อมูลนะครับผมเลือกเป็น product ไว้ที่ row จากนั้น branch นะครับสาขาผมเอาเป็น column แล้วก็ brand list ตัวนี้ผมเลือกไปที่ value ตอนนี้ brand list มันเชื่อมด้วยคอมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า grand total เราจะไม่เอานะครับมันโชว์ grand total ผมย่อให้ดูนะฮะมันโชว์ grand total ทุกคอลัมน์เลยแล้วก็คอลัมน์สุดท้ายมันก็เป็น grand total ด้วยนี่เป็นชื่อแบรนด์นะฮะดังนั้นเราจะเอา grand total ออกนะครับวิธีทำเราไปที่ design แล้วก็ grand total ตรงนี้นะครับเราติ๊ก off ทั้ง row ทั้งคอลัมน์เลยตอนนี้ grand total มันหายไปแล้วเราได้เป็นแบบนี้แล้วนะฮะเป็นชื่อแบรนด์แล้วก็คันด้วยเครื่องหมายคอมมาทีนี้ถ้าเราไม่อยากกั้นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับเราอยากให้มันขึ้นบรรทัดใหม่วิธีทำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป edit ตัว measure ที่เราสร้างไว้เราไปที่ data นะครับแล้วก็เปิดตัว power pivot ขึ้นมาตรงนี้นะครับตัวขั้นก็คือตัวนี้นะครับเดิมมันเป็นคอมมาอยู่ผมลบออกนะครับการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับให้กด alternate แล้วก็ enter ตอนนี้นะครับมันขึ้นบรรทัดใหม่แล้วถ้ากด formula bar ของเราเข้าไปดูจะเห็นว่ามันจะขึ้นบรรทัดใหม่อยู่แบบนี้นะฮะเราปิดนะครับกลับมาที่ pivot table เรานะครับตอนนี้มันยังไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับแล้วก็คอมมามันหายไปด้วยเราไปที่ home นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ wrap text เรากด wrap text เข้าไปมันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรานะฮะ ผมจัดสวยๆนิดนึงนะครับตรงนี้ผมไปที่ตัวนี้นะครับผมให้ชิดท็อปนะชิดด้านบนเอาไว้แบบนี้ครับยังไงก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กับรีพอร์ตของตัวเองดูนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ